กลับจากทะเลได้กลิ่นหอมหวนจัดสิครัชรออะไรเมนู of the day เรียกน้ำย่อยกันด้วยสแกลลอปในซอสล็อบสเตอร์ของโปรดคุณผู้ชายเขาล่ะชอบกินหอยอะนะส่วนจานเรียกน้ำย่อยของเราเป็นแพนฟรายแมคเคอเรลอบเม็ดยี่หร่ากับมะเขือเทศแห้งแกล้มกับสลัดหางหงอร่อยสดจริงอร่อยจริงจัดตัวเองมาตำได้เลยไม่ผิดหวังไปต่อกันที่เมนคอร์สซีฟู้ดมอร์เน่เป็นอาหารทะเลรวมนะคะคลุกกับมันฝรั่งอบชีสร้อนมากแต่ก็อร่อยแบบฝรั่งต่อกันที่จานหลักของเราเลยค่ะปลาจอนดอรี่จีกระทะกับอาร์ติโชกบรอกโคลีและก็ถั่วเขียวค่ะอันนี้เป็นเมนูพิเศษประจำวันจานนี้ดีค่ะสดอร่อยไม่เลี่ยน